ำเครื่องแกงเอาไว้ใส่หมกปลาข้อหมกปลาช่อนใหญ่หมกปลาคอใหญ่คุณเครื่องปรุงปลาร้าผงชูรสแล้วก็เกลือสักหน่อยแล้วก็ที่ตำเมื่อกี้ก็เอาใส่แล้วก็มาใส่กับเกลือแล้วก็ใบแมงลักคนให้เข้ากันเสร็จแล้วก็ไปกรองมาห่อนะคะน้ำไปป่ะใช่ว่าเรื่องอะไรเออ